สวัสดีครับพบกับ Insight AI Brief Set ไทยครับผม วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้น Delta กันนะครับโดยเฉพาะผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 ที่เพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็จะดูแนวโน้มมุมมองที่น่าสนใจต่างๆด้วยครับ อ้างอิงข้อมูลจากทั้งตลาดหลักทรัพย์ บทวิเคราะห์แล้วก็ข่าวล่าสุดเลย ก่อนไปฟังกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ผลประกอบการ Q268 กันเลย ตัวเลขกำไรสุทธิเนี่ยออกมาที่ 4,629 ล้านบาท โห ลดลงไปเกือบ 30% เลยนะครับ ถ้าเทียบปีก่อน 29.5% แล้วก็ลดลง 15.7% จากไตรมาสก่อนด้วย กำไรต่อหุ้นเหลือแค่ 0.37 บาทเอง มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ค่ะตัวเลขก็อาจจะดูน่าตกใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากหลายๆปัจจัยรวมกันค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเดียว คืออย่างแรกเลยนะคะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาชัดเจนมาก มีทั้งค่าอากรหรือภาษีตอบโต้ทางการค้าจากสหรัฐอันนี้เพิ่งเริ่มใช้ในไตรมาส 2 นี่เอง ก็เป็นต้นทุนใหม่ที่เข้ามาเลย แล้วก็มีการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะสูญเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จากลูกค้ารายใหญ่กลุ่มยานยนต์รายหนึ่งที่เขาประสบปัญหาทางการเงินแล้วก็มีค่าใช้จ่ายด้าน R&D ที่สูงขึ้น อันนี้เป็นไปตามแผนลงทุนระยะยาวของเขาอยู่แล้วค่ะ อ๋อ ครับ มีค่าใช้จ่ายหลายตัวเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีปัจจัยอื่นอีก อย่างเช่นขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าช่วงนั้นเงินบาทแข็งค่าขึ้น มีค่าใช้จ่ายเรื่องการยุติข้อพิพาทด้านสิทธิบัตรแล้วก็เริ่มมีผลกระทบจากภาษีนิติบุคคลอัตราขั้นต่ำทั่วโลกหรือ OECD ค่ะ ทั้งหมดนี้ล่ะค่ะเลยไปกดดันทั้งอัตรากำไรขั้นต้นแล้วก็กำไรสุทธิ ถึงแม้อัตรากำไรขั้นต้นถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนจะดีขึ้นนิดหน่อยก็ตาม เข้าใจเลยครับว่าโดนด่อยหลานจริงๆ แต่ถ้ามองในแง่ยอดขายแล้วครับ เหมือนจะยังเห็นการเติบโตอยู่นะครับ Q2 ทำไปตั้ง 44,490 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 6.5% จากปีก่อน แล้วก็ 4.1% จากไตรมาสก่อนด้วย แสดงว่าธุรกิจหลักๆ เขายังไปได้ดีหรือเปล่าครับ ถูกต้องเลยค่ะ ด้านยอดขายนี่ถือว่ายังแข็งแกร่งนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักเลยคือ Power Electronics กับกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานด้านสารสนเทศ2 กลุ่มนี้แบบว่าโตดีมากจริงๆค่ะ เพราะว่าความต้องการโซลูชันด้านกำลังไฟฟ้า แล้วก็การระบายความร้อนประสิทธิภาพสูงสำหรับพวก AI Data Center Cloud นี่มันสูงขึ้นเยอะมาก ส่วนกลุ่มอื่นๆ อย่างระบบอัตโนมัติสำหรับอุตสาหกรรมก็ยังโตได้เรื่อยๆนะคะ กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานพลังงานการชาร์จ EV ก็โตปานกลาง แต่ที่อาจจะยังน่าห่วงนิดหน่อยคือกลุ่ม EV Power ที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ถึงแม้จะดีขึ้นจาก Q1 นะคะ แต่ถ้าเทียบปีก่อนก็ยังถือว่าชะลอตัวอยู่ ครับ เพราะตลาด EV โลกโดยรวมยังผันผวนเนาะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในสหรัฐเนี่ยค่อนข้างเห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วพอผลประกอบการออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์แบบนี้ครับ มันส่งผลกระทบต่อตลาดหรือว่ามุมมองนักวิเคราะห์ยังไงบ้างครับ เพราะ Delta นี่ก็หุ้นใหญ่มาก Market Cap ตั้ง 11.8% ของเซ็ตเลย ใช่ค่ะพอผลประกอบการออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการไว้นะคะ อย่างบลก.กรุงศรีเขาบอกว่าต่ำกว่าคาดไปถึง 12% เลย มันก็อาจจะสร้างแรงกดดันต่อดัชนีเซ็ตในระยะสั้นได้ค่ะ แล้วก็อาจจะกระทบจิตวิทยาการลงทุนในหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตัวอื่นๆไปด้วย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องค่าเงินบาทแข็งค่าที่มันกระทบชัดเจนในงบนี้ ในส่วนของคำแนะนำนะคะ อย่างบล.หยวนต้าเนี่ยเขายังคงคำแนะนำขายค่ะ ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่66 บาท คือเขามองว่าราคาหุ้นยังแพงอยู่ ถ้าดูจาก PE ปี 68 ที่ประมาณ 68 เท่า ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ มันสะท้อนว่าตลาดก็คาดหวังการเติบโตในอนาคตไว้เยอะทีเดียว ครับ PE 68 เท่าถือว่าสูงจริง ค่ะ ส่วนทางบล.กรุงศรีเนี่ยเขาแนะนำหลีกเลี่ยงลงทุนไปก่อนในระยะสั้น คือให้รอข้อมูลเพิ่มเติมจากการประชุมนักวิเคราะห์ก่อน โดยเฉพาะประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ SG&A ที่มันสูงขึ้นมาค่ะ รอดูรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่าย SG&A ก่อน ใช่ค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไรแล้วจะควบคุมได้ดีแค่ไหนในอนาคต แล้วแนวโน้มครึ่งปีหลังล่ะครับ ทั้ง Q3 แล้วก็ Q4 ของปี 68 เนี่ย ทางบริษัทเอง หรือนักวิเคราะห์มองจะฟื้นตัวได้ไหมครับ ทางบริษัทเองก็ยังคาดการณ์ว่าครึ่งปีหลังหรือ H286 เนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้นะคะ เขาคาดว่ายอดขายและกำไรปกติ คือถ้าไม่รวมรายการพิเศษต่างๆ เนี่ยจะดีกว่าครึ่งปีแรกค่ะ โดยคาดสัดส่วนรายได้ H2 ต่อ H1
อยู่ที่ประมาณ 55-45 คือพอเริ่มมีความชัดเจนเรื่องผลกระทบภาษีมากขึ้น ภาพรวมทั้งปี 68 บริษัทยังค่อนข้างมั่นใจว่าจะทำรายได้เติบโตได้ 15-20% เลยนะคะ ซึ่งเป็นกรอบบนของเป้าหมายเดิมที่เคยให้ไว้ด้วยซ้ำ โอ้ตั้งเป้าโต 15-20% เลย ค่ะค่าดูเป็นรายไตรมาสนะคะ คาดว่า Q3 68เนี่ยก็น่าจะยังเติบโตได้ต่อเนื่อง ทั้งเทียบ QOQ แล้วก็ YOY เพราะได้งานใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะจากลูกค้าในไต้หวันกับเยอรมนี ส่วน Q4 68ก็น่าจะโตต่อได้อีกค่ะ เพราะได้แรงหนุนจากสินค้ากลุ่มใหม่คือพวก Liquid Cooling หรือระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวที่จะเริ่มส่งมอบมากขึ้นในช่วงนั้นค่ะ ฟังดูเหมือนครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่มีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ มีค่ะ ความเสี่ยงที่ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยก็คือสถานการณ์ภาษีการค้านี่แหละค่ะ โดยเฉพาะจากฝั่งสหรัฐ คือถ้าสมมุติว่าไทยถูกเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่า 15% เนี่ย อันนี้อาจจะต้องมีการไปเจรจาเงื่อนไขกับลูกค้ากันใหม่ ซึ่งก็อาจจะกระทบกับมาร์จิ้นได้ นอกจากนั้นก็มีความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ สงครามการค้า แล้วก็แน่นอนค่ะ เรื่องค่าเงินบาท อันนี้ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามตลอดค่ะ ครับผม ทีนี้มาถึงมุมของการลงทุนกันบ้างครับ ปัจจัยอย่างเรื่องเงินปันผล ความมั่นคงของบริษัท แล้วถ้ามองโดยรวมๆตอนนี้เดลต้ามีความน่าสนใจแค่ไหนครับสำหรับการลงทุน ถือหรือขายดี ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินปันผลนะคะมีข้อมูลจากแหล่งหนึ่งในพันทิป บอกว่ามีการจ่าย 0.45 บาทต่อหุ้น เฉลี่ยปีละครั้ง แต่อันนี้ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าข้อมูลนี้ควรจะตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็อัปเดตล่าสุด จากทางตลาดหลักทรัพย์หรือเซ็ตโดยตรงอีกทีจะดีที่สุดค่ะ ครับ เช็คจากเซตชัวร์สุด ใช่ค่ะ ส่วนด้านความมั่นคงเนี่ย เดลต้าก็ถือว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนะคะ เขามีฐานการผลิตกระจายอยู่ทั่วโลกเลย มีการลงทุนด้าน R&D อย่างต่อเนื่อง อย่างปี 67 ก็ใช้เงินไปเกือบ 4,000 ล้านบาท แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายครอบคลุมหลายกลุ่มอุตสาหกรรม แล้วก็ยังได้รับการจัดอันดับ SET ESG Rating ที่ระดับ A ด้วย ซึ่งก็สะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะ ครับ ดูพื้นฐานก็แข็งแกร่งดีนะครับ ค่ะ แต่ทีนี้พอมองในมุมการลงทุนนะคะ ถ้ามองระยะยาวมากๆเนี่ยเดลต้าก็ยังมีศักยภาพที่จะเติบโตได้ดีจากเมกะเทรนด์สำคัญทั้งเรื่อง EV AI Data Center พลังงานสะอาด รวมถึงการลงทุน R&D ที่เขาทำต่อเนื่อง แต่ในระยะสั้นๆเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาเหมือนกัน ทั้งเรื่องราคาหุ้นที่ซื้อขายกันบน valuation ที่ค่อนข้างสูง PE แพงอย่างที่บอกไป แล้วก็ผลประกอบการ Q2 ที่ออกมาต่ำกว่าคาด ความผันผวนของค่าเงินบาท แล้วก็ความไม่แน่นอนเรื่องภาษีการค้าพวกนี้ค่ะ ก็มีทั้งโอกาสและความเสี่ยงนะ ใช่ค่ะ ดังนั้นประเด็นที่อาจจะฝากไว้ให้คิดต่อนะคะ ก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นเดลต้าที่มันสูงมากๆในปัจจุบันเนี่ยมันสมเหตุสมผลแค่ไหน เมื่อเทียบกับศักยภาพการเติบโตในระยะยาว ที่ดูเหมือนจะสดใสจากเทคโนโลยีแห่งอนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงระยะสั้น ทั้งเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ต้นทุนต่างๆ ที่มันอาจจะผันผวนได้ตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนคงต้องนำไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็พิจารณาประกอบการตัดสินใจลงทุนกันเองค่ะ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้ สรุปได้ว่าเดลต้าก็ยังมีเรื่องราวการเติบโตที่น่าสนใจรออยู่นะครับ แต่ก็มีความท้าทายเฉพาะหน้าที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน เอาละครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆผู้ฟังต้องการให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถบอกเข้ามาทางเราได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ